สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1099ซึ่งตอนนี้นั้นก็มีชื่อตอนว่าผู้รักสันติภาพซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพาสซึ่งทุกท่านนะผมก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะผมต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่พวกชาวบ้านนั้นวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกกับคุมะว่าราชาเบโกรินั้นกลับมาอีกครั้งแต่ทว่าการมาของเบโกริในครั้งนี้เขาได้จุดไฟเผาเมืองทั้งเมืองจนวอดวายคุมะนี่ก็พยายามฝ่าวงล้อมเปลวเพลิงเพื่อที่จะช่วยผู้คนออกมาจนทำให้พวกชาวบ้านนั้นรู้สึกเห็นใจพอแค่นี้เถอะคุมะกลับมาเถอะเจ้าช่วยคนได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวก็ได้ตายไปด้วยหรอกคุมะจีแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ราชาเบโกริที่เฝ้าดูเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ได้ยินว่าอาณาจักรแห่งหนึ่งทางทิศตะวันออกอันไกลโพ้นได้ดำเนินนโยบายนี้จนสำเร็จที่นั่นจึงกลายเป็นดินแดนแสนงดงามไร้เศษขยะและได้รับคำชื่นชมจากเผ่ามังกรฟ้าด้วยเพื่อประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่บางครั้งผู้ปกครองก็ต้องยอมทำตัวเป็นยักษ์มารเพื่อให้การปฏิรูปสำเร็จลุล่วงแล้วขณะเดียวกันนั่นเองพวกทหารนั้นก็ได้เข้ามารายงานราชาเบโกริพวกประชาชนลุกฮือกันใหญ่แล้วครับซึ่งในตอนนี้นะครับพวกชาวเมืองได้มาที่หน้าประตูของพระราชวังเพื่อที่จะบุกเข้าไปหาราชาเบโกริไอ้ฆาตกรหยุดทำบ้าๆเดี๋ยวนี้รีบดับไฟที่ดินแดนฝั่งใต้ซะแล้วเบโกรินั้นก็ได้พูดขึ้นยิงทิ้งไปสัก 4-5 คนก็ได้นี่คือการเสียสละเพื่อความถูกต้องนี่ล่ะซึ่งพวกทหารนั้นก็ทำตามที่ราชาสั่งได้ยิงเขาใส่พวกประชาชนจนนอนล้มลงไปผู้ใดที่บังอาจขัดประกาศสิทธิ์ของพระราชาจงออกมาข้างนอกซะแต่ทว่าขณะเดียวกันเองจู่ๆเงาร่างใหญ่ยักษ์นั้นก็ได้โผล่เข้ามาต่อหน้าพวกทหารนั่นใครนะถ้าไม่หยุดเราจะประหารแกตรงนี้เลยนะเว้ยซึ่งเงานั่นก็คือคุมะนั่นเองซึ่งในตอนนี้คุมะนั้นเขาโมโหจนเลือดขึ้นหน้าแล้วในขณะเดียวกันที่โบสถ์ของคุมะพวกชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้พากันมาปฐมพยาบาลอยู่ที่นี่รีบปฐมพยาบาลคนเจ็บเร็วเข้าบอนนี่จังอย่าออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวจะโดนแสงจันทร์เอาซึ่งในตอนนี้บอนนี่เธอนั้นก็เป็นห่วงคุมะเป็นอย่างมากพ่อจะเป็นไรไหมนะปกติออกจากขี้กลัวขนาดนั้นแท้ๆแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่คุมะอีกครั้งซึ่งคุมะได้บุกเดี่ยวพาไปเล่นงานพวกราชาเบโกริหยุดนะเจ้านี่ไม่รู้หรอว่าลงมือกับพระราชาแล้วจะเป็นยังไงรับรองแกไม่ได้ตายดีแน่ไอ้บาทหลวงบ้านนอกเลยซึ่งในตอนนี้นะครับราชาเบโกรินั้นกลด่าคุมะด้วยท่าทีที่หวาดกลัวแล้วทันใดนั้นเองคุมะก็ได้ถล่มพระราชวังของราชาเบโกริด้วยพลังผลปีศาจของเขาภายหลังเหตุการณ์นี้ถูกขนานนามว่าการปฏิวัติด้วยฝีมือคนผู้เดียวแห่งอาณาจักรซอเบแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวซึ่งพวกทหารนั้นได้เข้ามารายงานกับเซตเทิล1 ใน 5 ผู้เฒ่าดูเหมือนว่าอาณาจักรซอเบจะมีราชาคนใหม่ครับเมื่อได้ยินที่รายงานเซตเทิลนั้นก็พูดขึ้นมาในทันทีแปลกจริงแล้วราชาคนใหม่นั่นคือใครแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่อาณาจักรซอเบซึ่งในตอนนี้นะครับผู้คนต่างพากันส่งเสียงดีใจคุมะท่านคุมะเพราะไม่อาจปฏิเสธเสียงเรียกร้องของประชาชนได้คุมะจึงขึ้นเป็นพระราชาทั้งที่ยังอาศัยอยู่ในโบสถ์เก่าๆเช่นเดิมแล้วจากนั้นพวกชาวเมืองก็ได้เข้ามาหาคุมะพระราชาคุมะจี้กับผมปวดเอวจ้าซึ่งพอผู้เฒ่านะครับก็ได้พูดหยอกล้อคุมะนี่ก็เลยยิ้มแห้งๆออกมาเลิกล้อเล่นกันสักทีเถอะนาคนที่คอยบริหารอาณาจักรในราชวังจริงๆคือคุณบรูด็อกต่างหากส่วนผมเป็นแค่ราชาในนามให้ทุกคนสบายใจเท่านั้นเองแล้วพอผู้เฒ่านั้นก็ได้พูดขึ้นสมัยบรูด็อกเป็นราชาเมื่อ2 รุ่นก่อนพวกเรายากจนก็จริงแต่ก็ยังอิ่มอกอิ่มใจกันได้แต่ที่คนยังจนกันนี่ก็เป็นข้อเสียของแกนั่นแหละนะแล้วในขณะเดียวกันบอนนี่ที่อยู่ในร่างผู้ใหญ่เธอนั้นก็วิ่งเพ่นพ่านอยู่ในโบสถ์ฟิตร่างกายซึ่งเมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดุ้นออกมาว่าแต่สาวน้อยที่วิ่งไปมาอยู่ในโบสถ์นั่นใครน่ะดูไปก็น่ารักเหมือนจินนี่เลยแฮะซึ่งเมื่อคุมะได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจจินนี่ซึ่งมาบอนนี่เห็นทุกคนนั้นตกใจเธอนั้นก็เลยเข้ามาถามเป็นอะไรไปทุกคนตกใจอะไรกันเหรอพอถึงวันเกิด10 ขวบหนูจะออกทะเลไปดูเส้นขอบฟ้ากับพ่อซึ่งมาพวกเกียวได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็ตกใจขึ้นมาในทันทีพ่อเหรอเมื่อได้ยินที่ถามบอนนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปก็เลยต้องเตรียมฟิตไว้ตั้งแต่ตอนนี้แต่ในขณะเดียวกันบอนนี่นั้นก็ได้ไปส่องดูกระจกจนทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากว้าวซึ่งด้วยความตกใจก็เลยทำให้บอนนี่นั้นกลับคืนเป็นร่างเด็กอีกครั้ง
ซึ่งเมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็ตกใจเป็นอย่างมากส่วนคุมะนี่ก็ถึงกับล้มหงายหลังลงไปบอนนี่เองหรอกเหรอร่างกายเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะผลปีศาจเหรอกินเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยส่วนพวกผู้เฒ่าก็พยายามที่จะปลุกคุมะจี้ทำใจดีๆไว้เมื่อตั้งสติได้นะครับทุกคนนี่ก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับผลปีศาจที่บอนนี่นั้นกินเข้าไปซึ่งผู้เฒ่านี่ก็ได้เปิดตำราออกมานี่มันพลังของผลโทชิผลอายุไปได้มาจากไหนกันนี่ส่วนเกี่ยวก็พยายามที่จะให้บอนนี่นั้นใช้พลังลองเพ่งสมาธิดูสิเพื่อจะแปลงได้อีกซึ่งบอนนี่นี่ก็พยายามที่จะใช้พลังออกมาแต่มันก็ไม่สำเร็จจงแก่ขึ้นทางด้านคุมะที่กำลังตกใจเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนบอนนี่เดี๋ยวร่างกายก็ทนไม่ไหวหรอกแล้วในขณะเดียวกันก็ได้มีใครบางคนนั้นเปิดประตูเข้ามาราชาคุมะขอเข้าเฝ้าหน่อยครับซึ่งในขณะเดียวกันคนที่เข้ามาทางประตูก็เป็นได้แก่ตัวเล็กๆมันได้ทำให้เกียวนั้นรู้สึกตกใจเพราะเขาคิดว่านี่คือบอนนี่ที่ใช้พลังผลปีศาจว้ากลายเป็นยายแก่จริงๆด้วยสุดยอดหนังเหี่ยวยานไปทั้งตัวเลยส่วนท่านด้านบอนนี่นั้นก็ถอนหายใจออกมาไม่ไหวไม่แก่ขึ้นสักทีส่วนท่านด้านบอนนี่เธอนั้นก็ได้เข้ามาหาชายแก่ที่เปิดประตูเข้ามาลุงเป็นใครหรอซึ่งชายแก่คนนั้นก็ได้ตอบกลับไปท่านคือองค์หญิงบอนนี่สินะผมชื่อบลูด็อกเป็นที่ปรึกษาท่านพ่อของท่านวันนี้มีเรื่องสำคัญมาแจ้งซึ่งตาแก่คนนี้ก็คือบลูด็อกอดีตราชา2 รุ่นก่อนแห่งอาณาจักรซอเบแล้วบลูด็อกนั้นก็ได้พูดต่อแม่ผมล่วงหน้ามาก่อนแล้วสินะท่านชื่อคอนนี่เป็นพระพันปีหลวงนะซึ่งบลูด็อกได้เอาข่าวจากหนังสือพิมพ์มาแจ้งให้คุมะนั้นทราบด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ทุกคนนั้นตกใจราชาเบโกริจะกลับมาอีกหรอไอ้ข่าวใส่ร้ายนี่ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของเบโกรินะคุมะเป็นคนเผาหมู่บ้านแล้วใช้กำลังชิงตำแหน่งพระราชามาเป็นของตัวเองงั้นหรอซึ่งในตอนนั้นนะครับได้มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ใหญ่โตว่าคุมะนั้นเป็นผู้นำจอมกดขี่ซึ่งเมื่อเกียวได้อ่านหนังสือพิมพ์นี้เขานั้นก็มีท่าทีโมโหไอเวนนั่นหนีไปใช้ลูกไม้ชั่วๆแบบนี้ที่ต่างแดนซะได้ส่วนทางด้านบรูด็อกนั้นก็ได้พูดขึ้นเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลโลกถือหางมันอยู่เบโกริต้องกลับมาเพื่อชิงบัลลังก์คืนแน่มีข่าวว่ามันกำลังเตรียมกองเรือรบอยู่ด้วยซึ่งเมื่อพวกผู้เฒ่าได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจเบโกริจะกลับมาอีกหรอไม่เอาด้วยนะคราวนี้มีหวังโดนฆ่าจริงๆแง่ซึ่งเมื่อคุมะได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันไปพูดกับพวกผู้เฒ่าไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ปล่อยให้มันเข้ามาเหยียบอาณาจักรนี้แม้แต่ก้าวเดียวแน่ถ้าเจ้านั่นกลับมาข่าวนี้ฉันจะจัดการมันพร้อมกองกำลังทั้งหมดนั่นเลยแต่ถ้าทำแบบนั้นฉันก็จะกลายเป็นอาชญากรแล้วก็จะอยู่ในอาณาจักรนี้ไม่ได้อีกต่อไปคุณบรูด็อกถ้าเวลานั้นมาถึงคุณช่วยขึ้นเป็นราชาแทนฉันทีแล้วก็จะช่วยรับบอนนี่ไปดูแลได้หรือเปล่าโบสถ์นี่ก็ชักจะไม่ปลอดภัยแล้วซึ่งบรูด็อกนั้นก็ตอบรับเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับที่นี่ให้เองส่วนท่านบอนนี่เธอนั้นก็ฝึกใช้พลังจนสามารถเรียนแบบราชินีคอนนี่ได้ทำได้แล้วจากนั้นคุมะก็ได้หันไปหาบอนนี่แล้วจับอุ้มขึ้นมาบอนนี่เป็นเด็กดีนะลูกไว้พ่อจะกลับมาหาเป็นพักๆนะส่วนบรูด็อกนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมานั่นแม่ผมเพราะว่าคุมะนั้นเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือบอนนี่คนที่ยกอุ้มขึ้นมาก็คือบอนนี่ไม่ใช่บอนนี่เพราะว่าคุมะนั้นเข้าใจผิดส่วนท่านบอนนี่เธอนั้นก็ทำหน้าตาเศร้าๆพ่อจะไปไหนหรอแบบนี้ก็เหงาแย่เลยสิแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่กลางทะเลซึ่งคุมะได้นั่งเรือลำเล็กๆไปขวางทางราชาเบโกริที่มาพร้อมกับกองทัพเรือเจ้านั่นไงกองทัพเรือฆ่ามันเลยเจ้านั่นแหละคือทรราชจอมป่าเถื่อนที่ชิงอาณาจักรซอเบของฉันไปกดขี่ย่ำยีตามใจชอบฆ่ามันซะฉันต่างหากคือราชาของอาณาจักรนี้ส่วนท่านคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นยังจะหน้าทนกลับมาอีกนะแล้วทันนั้นเองคุมะนั้นก็ได้ถล่มกองทัพเรือไปพร้อมกับราชาเบโกริแน่นอนว่าเรือทุกลำโดนจมหมดคุมะผู้หลบหนีออกสู่ทะเลได้กลายเป็นโจรสลัดขึ้นใบประกาศจับมีข้าวหัวสูงลิ่วเพราะความแข็งแกร่งและผลงานอันชั่วร้ายที่มีอยู่มากมายแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่บอนนี่ซึ่งเธอนั้นกำลังเหงาคิดถึงพ่อจังเลยส่วนราชินีคอนนี่เธอนั้นก็ได้เอาอาหารมาให้บอนนี่ขอโทษด้วยนะจ๊ะบอนนี่จังคุณคุมะเขาเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้อาณาจักรนี้ชั
ชูนะบอนนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปจะเป็นอะไรก็ช่างสิยังไงเขาก็เป็นพ่อหนูนี่นาถ้า10 ขวบแล้วหายป่วยเมื่อไหร่หนูเองก็จะเป็นโจรสลัดเหมือนกันเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นราชินีคอนนี่นี่ก็มีท่าทีตกใจยายว่าอย่าดีกว่านะแล้วบอนนี่นั้นก็ได้พูดต่อขนาดเป็นผู้ใหญ่หนูยังเป็นได้เลยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่คูมะซึ่งเขาได้นั่งเรือตะเวนไปยังที่ต่างๆเพื่อที่จะหาวิธีรักษาอาการป่วยของบอนนี่ซึ่งสถานที่ที่เขาไปก็คือสถานที่ที่หลังจากนั้นได้ส่งพวกกลุ่มหมวกฟางกระจัดกระจายออกไปซึ่งคูมะได้ไปถามพวกชนเผ่ารู้จักโรคแบบนี้หรือเปล่าซึ่งพวกชนเผ่านั้นก็ได้พูดขึ้นโดนแดดไม่ได้หรือน่าสงสารจริงๆซึ่งโดยการเดินทางของคูมะมันได้ไปสะดุดตากับพวกนักล่าฆ่าหัวเจอตัวแล้วแกคือบาโทโลมิวคูมะที่มีค่าหัวสูงสุดๆสินะแต่ทว่าพวกนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคูมะได้และถูกคูมะนั้นเล่นงานสวนกลับส่วนทางด้านคูมะก็ยังคงเดินทางต่อลูกของคุณน่าจะอยู่ได้อีกแค่5 ปีคงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันครบรอบ10 ขวบเลยด้วยซ้ำคูมะนี่ก็เดินทางไปทั่วแต่ก็ยังไม่พบวิธีที่จะรักษาบอนนี่จนคูมะนั้นได้เจอกับพวกคณะปฏิวัติอีกครั้งเฮ้ว้าวคูมะจิซึ่งดราก้อนก็ได้มานั่งดื่มกับคูมะอิวากับอินาซึมะโดนจับเข้าคุกไปแล้วส่วนนายระหว่างที่ไม่ได้เจอกันก็เป็นทั้งพระราชาจอมป่าเถื่อนแล้วยังเป็นโจรสลัดด้วยลึกซึ่งคูมะนี่ก็ได้ตอบกลับไปเหมือนเป็นคนละคนเลยล่ะสิส่วนท่านเบลูเบตตี้ที่ขึ้นมานั่งอยู่บนไหล่ของคูมะก็ได้พูดขึ้นในกองทัพปฏิวัติเราไม่มีใครเชื่อไอ้ข่าวมั่วซั่วนั่นหรอกนะนี่คูมะฉันอยากเป็นผู้บัญชาการทัพตะวันออกนะขอเป็นได้ปะเมื่อได้ยินที่ถามคูมะนี่ก็ทำหน้างงๆทำไมต้องมาถามฉันด้วยล่ะเบ็ตตี้ซึ่งเบ็ตตี้นั้นก็ได้ตอบกลับไปคุณดราก้อนบอกว่าห้ามไม่ให้คนอื่นใช้ตำแหน่งนี้แทนท่านจินนี่จนกว่าคูมะจะอนุญาตนะคูมะนั้นก็เลยตอบกลับไปผู้หญิงปากหลายจะมาคุมทัพตะวันออกงั้นหรอฉันไม่มีปัญหาหรอกเมื่อได้ยินอย่างนั้นเบ็ตตี้นี่ก็มีท่าที่ดีใจเย้ส่วนท่านดราก้อนนั้นก็ได้พูดต่อพวกซาโบกับโคอาล่าเองก็คิดถึงนายเหมือนกันตอนนี้กองทัพเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพราะได้คนรุ่นใหม่มาร่วมอุดมการณ์ด้วยฉันละอยากให้นายได้เห็นจริงๆแล้วคูมะนั้นก็ได้พูดขึ้นฉันเดินทางไปทั่วโลกมาพอได้เห็นดินแดนแต่ละแห่งมันก็อดคิดไม่ได้เลยว่าให้เป็นดราก้อนจะทำยังไงบ้างที่จริงฉันก็อยากกลับไปร่วมกองทัพอยู่หรอกซึ่งดราก้อนนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาฉันก็อยากคุยกับวันนี่อยู่ด้วยพอดีเลยนายรู้จักดร.เวกาพังที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของกองทัพเรือสินะได้ยินว่าเพราะอุบัติเหตุเมื่อวันก่อนหมอนั่นเลยต้องย้ายศูนย์วิจัยไปที่ใหม่ปกติหมอนั่นเป็นคนที่แทบไม่มีทางเข้าพบได้เลยก็จริงแต่ตอนนี้การป้องกันดูจะลดน้อยลงพอดีซึ่งเมื่อได้ยินที่ดราก้อนพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็มีท่าทีดีใจและกำลังจะออกเรือเพื่อที่จะไปพบดร.เวกาพังขอบใจมากนะดราก้อนว่ากันตรงๆฉันนึกว่าไม่มีหวังแล้วซะเดี๋ยวจะลองไปพบเขาดูก็แล้วกันถ้าบอนนี่หายป่วยแล้วก็ฉันก็อยากจะสู้เคียงข้างนายอีกนะดราก้อนนั้นก็ได้ยิ้มออกมาจงปล่อยชะตาให้เป็นไปตามแต่สายลมจะพัดพาเถอะสหายเอ๋ยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บอนนี่ซึ่งในตอนนี้เธอสามารถต่อสู้เอาชนะผู้ใหญ่ได้แล้วซึ่งผู้ใหญ่คนที่นอนล้มลงไปเอานั้นก็ได้พูดออกมาที่จริงก็ออมมือให้อยู่หรอกนะแต่สภาพนี่ไม่น่าจะออมมือนะเพราะว่าถูกบอนนี่นี่เล่นจนยับแล้วในขณะเดียวกันคุมะนั้นก็ได้เปิดประตูเข้ามาบอนนี่ยอดไปเลยนี่นาเมื่อได้เจอกับคุมะบอนนี่นี่ก็มีท่าทีดีใจพ่อจ๋าแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่หน่วยวิทยาศาสตร์ของกองทัพเรือศูนย์วิจัยหมายเลข 8ซึ่งที่นี่กลายเป็นเกาะเอ็กเฮดในภายหลังซึ่งคุมะได้พาบอนนี่มายังเกาะแห่งนี้ที่นี่ที่ไหนอ่ะคุมะนี่ก็ได้ตอบบอนนี่กลับไปมีคุณหมอจะช่วยตรวจโรคให้ก่อนที่ลูกจะหายป่วยเองนะเมื่อเวกาพังเห็นรูปร่างของคุมะเขานั้นก็มีท่าที่ตกใจมีมนุษย์แบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นนี่ฉันกำลังคิดเหมือนกันเลยแล้วบอนนี่เธอนั้นก็ได้ออกมาจากกล่องที่คุมะนั้นถือเอาไว้ซึ่งหัวอันใหญ่โตของเวกาพังมันได้ทำให้บอนนี่นั้นรู้สึกตกใจหัวเบลเริ่มเลยอย่าแยงอะแล้วเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อร่างกายบึกบึนอะไรปานนี้ขอฉันตรวจกล้ามเนื้อหน่อยสิเพื่อความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เด็กที่บอกว่าป่วยคือแม่หนูคนนั้นเองหรือปากดีไม่เกรงใจใครเลยนะแต่ลุงก็ไม่รังเกียจหรอกโรคเกล็ดไพลินหรือเก่งนี่ที่หยุดลุกลามเอาไว้ได้ขนาดนี้รักษาได้สิซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็มีท่าที่ดีใจพูดจริงเหรอซึ่งในตอนนี้นะครับบอนนี่เธอนั้นก็กำลังมาเล่นกับเซนโตมารุส่วนเวกาพังนั้นก็ได้พูดกับคุมะฉันจะใช้วิทยาการที่ยังไม่ได้นำไปใช้ในสถานพยาบาลทั่วไปเราต้องสร้างเซลล์ต้นกำเนิดขึ้นมาใหม่แล้วเอาไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยซึ่งกว่าจะสำเร็จก็ต้องใช้ทั้งเวลา
และงบประมาณพอๆกับสร้างไซบอร์กตัวหนึ่งขึ้นมาเลยเมื่อได้ยินที่พูดคุมะนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาลูกฉันจะกลายเป็นไซบอร์กนั้นหรอเวกาพังนั้นก็เลยตอบกลับไปแค่เทียบงบประมาณให้ฟังนะแล้วจากนั้นเวกาพังก็ได้เอาผลตรวจเลือดของคุมะออกมาดูซึ่งได้ผลตรวจเลือดนี้มันได้ทำให้เวกาพังนั้นตกใจตาสวดตาดูดออกมานี่นายหรือว่าเป็นเผ่าบัคคาเนียเหรอเฮ้ยนี่ฉันเป็นคนของรัฐบาลนะเมื่อได้ยินที่ถามคุมะนั้นก็เลยตอบกลับไปใช่ฉันเชื่อใจดากอนเลือดฉันมันต่างจากเลือดคนทั่วไปตรงไหนลึกตอนนี้ยังมีตัวอย่างเลือดไม่พอที่จะอธิบายแบบละเอียดได้แต่ว่าซึ่งเวกาพังนะครับก็ได้บอกกับคุมะว่าจะสร้างร่างคนของคุมะขึ้นมามันก็ได้ทำให้คุมะนั้นตกใจเป็นอย่างมากจะสร้างร่างคนของฉันงั้นเหรอเวกาพังนั้นก็เลยตอบกลับไปใช่แล้วฉันกำลังตามหาคนที่จะมาเป็นร่างต้นแบบให้กับทหารโครนพอดีเลยถ้านายยอมให้เลือดและยินยอมให้นำเลือดไปสร้างทหารโครนได้ล่ะก็ค่าผ่าตัดก้อนใหญ่ยักษ์ของบอนนี่ฉันลดให้เป็น0ไปเลยก็ได้นายก็คงไม่มีตังค์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดขึ้นยังไงฉันก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วแต่นายจะเอาร่างคนพวกนั้นไปทำอะไรล่ะถ้ามีทหารหน้าตาเหมือนกับฉันอยู่นับไปถ้วนจะเอาพวกนั้นไปเป็นทหารเรือลึกเวกาพังก็เลยตอบกลับไปถูกต้องตามนั้นนายชอบพวกคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าไหมล่ะแล้วลองคิดดูสิว่าถ้ามนุษย์เราสามารถยิงเลเซอร์บีมออกมาได้มันจะเป็นยังไงรับรองพวกโจรสลัดจะต้องอึ้งตะลึงงันแน่พลังวิทยาศาสตร์อันยิ่งใหญ่จะช่วยปราบเหล่าคนชั่วส่วนร่างกายอันทนทานก็จะเป็นโล่กันกระสุนให้ผู้คนทหารพวกนั้นจะต้องเป็นฮีโร่ที่คอยปกป้องประชาชนผู้อ่อนแอได้แน่นอนนอกจากนั้นเหล่านักรบผู้มาจากอนาคตก็จะซึ่งเมื่อได้ยินที่เวกาพังพูดคุมะนี่ก็ได้ยิ้มออกมาเป็นคนพิลึกแต่ซื่อตรงกับความต้องการของตัวเองจัดว่าเชื่อใจได้จริงๆด้วยแฮะแล้วเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อดราก้อนบอกว่าฉันเป็นงั้นเหรอทำมาพูดดีนะเจ้านั่นคุมะนั้นก็เลยตอบกลับไปถ้าสักวันหนึ่งทหารโครนที่หน้าตาเหมือนฉันได้ช่วยชีวิตใครสักคนแล้วก็การที่ฉันเกิดมาบนโลกนี้ก็อาจจะมีความหมายขึ้นมาก็ได้เวกาพังนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถ้ารู้ว่าฉันตั้งเงื่อนไขแบบนั้นดราก้อนคงโกรธแงเมื่อได้ยินที่พูดคุมะนั้นก็เลยตอบกลับไปไม่เป็นไรเลยฉันต้องขอบคุณพวกนายทั้งคู่จริงๆพูดตามตรงถ้าเพื่อช่วยบอนนี่แล้วล่ะก็ต่อให้นายเป็นปีศาจฉันก็ไม่สนหรอกได้โปรดช่วยบอนนี่ด้วยเถอะเมกาพังนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปนายนี่มันนักบุญชัดๆเลยนะเนี่ยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมรี่จัวซึ่งแซตเทิลได้แอบดักฟังการพูดคุยของเวกาพังกับคุมะทหารโครนก็คืออาวุธค่าของอาวุธนั่นย่อมวัดกันด้วยจำนวนคนที่ฆ่าเช่นกันเจ้าเวกาพังนี่ไม่รู้จักใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เอาซะเลยฉันมีความคิดดีๆอยู่ซึ่งพลทหารนั้นก็ตอบรับครับตามที่ท่านบัญชาเลยครับแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่คุมะอีกครั้งนักบุญเหรอฉันมันก็แค่แปซิฟิต้าผู้รักสันติภาพที่แสนจะใจเสาะเท่านั้นเองเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็ได้หัวเราะออกมาเป๊ะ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 ฟังดูดีนี่ขอเอามาใช้เป็นชื่อเรียกเหล่านักรบแห่งอนาคตเลยก็แล้วกันครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่1099ซึ่งตอนนี้นะผมก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าของคุมะอีกเช่นเคยก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับวันพีซนี่ก็มาปกตินะครับผมไม่งดนะครับผมมาในวันที่3ธันวาคมก็มารอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ